สวัสดีค่ะและนี่ก็คือรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมนะคะในวันนี้เป็นวันที่2แล้วที่พี่แพมตื่นขึ้นมาเช้านี้ก็อยากไปดูน้ำพุเทรวี่อีกครั้งหนึ่งค่ะอยากจะไปโยนเงินแต่ไม่ใช่ว่าจะโยนเงินเพื่อที่จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นการบริจาคชนิดหนึ่งค่ะอยู่ดีๆพี่แพมก็หิวขึ้นมาค่ะยังไม่ได้ทานอะไรเลยตอนนี้เข้ามาในคาเฟ่น่ารักมากมาดูกันค่ะพี่แพมเพิ่งรับประทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะแล้วดูข้างหลังนี่มีเก๋าลัดด้วยอ่ะนึกว่าเยาวราชณตอนนี้พี่แพมก็กำลังที่จะเดินต่อไปที่น้ำพุเทรวี่นะคะพี่แพมมารอบหนึ่งอยากที่จะโยนเหรียญค่ะแต่ไม่ใช่เพื่อที่ว่าจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าการโยนเหรียญนี้เป็นการบริจาคเงินนะคะเพราะว่าทุกวันเขาจะทางการเนี่ยเขาจะมาเคลียร์น้ำพุนี้นะคะที่นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยได้โยนเหรียญลงไปตกแล้ววันหนึ่งก็ประมาณที่เขาเก็บได้นะคะประมาณ 3,000 ยูโรแล้วเขาก็ ขอโทษค่ะพี่แพมเสียงแหบเสียงแห้งยังไม่ค่อยดีค่ะก็เขาจะนำไปทำนุบำรุงหรือว่าบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆค่ะดังนั้นเนี่ยพี่แพมก็อยากที่จะทำตรงนี้ด้วยนะคะนานๆมาทีขอทำทานสักครั้งหนึ่งนะคะเดินมาใกล้ถึงแล้วนะคะนักท่องเที่ยวนี่อย่าให้พูดเลยแบบเป็นพันนะคะตรงเนี้ยแต่มาถึงโรมแล้วก็ต้องแวะมาค่ะทุกคนคะพี่พันผิดหวังเขากำลังล้างพอดีเลยอะไม่มีน้ำเลยอะเขากำลังเคลียร์เหรียญค่ะโอ้เซ็งเลยดูสิบุญทานก็ไม่ต้องทำกันแล้ววันนี้ Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.